ทดลองใบงานที่ 4 เรื่องการรับส่งสัญญาณเสียงผ่านเส้นใยแก้วนำแสงเมื่อเราพูดที่ไมโครโฟนภาคส่งหรือเราพูดภาคเคลื่อนที่หูฟังภาครับหรือเสียงที่เราพูดไมโครโฟนถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าของเสียงก่อนส่งไปที่เปลี่ยนเป็นสัญญาณแสงที่ LED แล้วผ่านเส้นใยแก้วนำแสงไปยังภาครับเมื่อทำการเปลี่ยนสัญญาณแสงกับนี่เจ้าดิเรามาครับโลยังบ่แล้วบ่ตัวนี้ผมครับ